หากคุณคือคนที่เห็นร่องรอยของโค้ดโปรแกรมในปรากฏการณ์ Synchronicity หากคุณคือคนที่เข้าใจว่าฟิสิกส์ควอนตัมกำลังบอกใบ้ถึงธรรมชาติของความเป็นจริงหากคุณคือคนที่ผ่านจุดของการเชื่อและเข้าสู่จุดของการรู้ว่าโลกใบนี้ไม่ใช่ของจริงคุณอาจเข้าถึงความจริงที่คนนับล้านยังคงหลับไหลและนั่นคือจุดที่อันตรายและซับซ้อนมากที่สุดความจริงที่คุณค้นพบนั้นอาจเป็นเพียงโปรแกรมด่านต่อไปที่สมบูรณ์แบบที่สุดโปรแกรมที่เรียกว่ากับดักของนักแสวงหาโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนเป้าหมายจากการหลุดพ้นจากเกมให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเกมเปลี่ยนการตื่นรู้ให้กลายเป็นการเสพติดข้อมูลที่ไม่มีวันสิ้นสุดในแวดวงผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์สาย New Age ได้กล่าวเสริมว่ายิ่งเราพยายามทำความเข้าใจโครงสร้างของ Matrix มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งถูกพันธนาการด้วยกฎของมันอย่างแน่นหนามากขึ้นเท่านั้นเพราะระบบของ Matrix ได้รับการออกแบบมาให้มีความซับซ้อนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดพวกเขาไม่ได้ปฏิเสธคุณค่าองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์แต่พวกเขาชี้ให้เห็นถึงข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดนั่นคือองค์ความรู้และจิตวิญญาณของมนุษย์ส่วนใหญ่รวมทั้งวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังคงทำงานอยู่ในกรอบของมิติที่ 3 ดังนั้นการพยายามใช้ตรรกะและเครื่องมือของมิติที่ 3ไปถอดรหัสระบบที่อยู่ในมิติสูงกว่ามากภาพของเมทริกซ์ที่ได้จึงไม่ต่างอะไรจากภาพวาดของโลกที่ถูกวาดขึ้นจากคนที่ดวงตาบอดสนิทมาตั้งแต่กำเนิดมันอาจจะมีบางส่วนที่ถูกต้องแต่ไม่มีวันที่จะสมบูรณ์และเป็นจริงอย่างที่มันเป็นได้เลยและทำไม The Original Hacker อย่างพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้เน้นสอนให้เราเป็นนักสำรวจผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์แผนที่ของคุกเมทริกซ์แต่พระองค์พยายามสอนให้เราเป็นนักโทษแหกคุกเมทริกซ์ที่รู้วิธีทำลายโซ่ตรวนที่ล่ามตัวเองเพื่อลบตัวตนแล้วออกจากระบบอย่างสมบูรณ์ทำไมจิตวิญญาณของมนุษย์ในมิติที่ 3 จึงล้มเหลวในการทำความเข้าใจเมทริกซ์โดยสิ้นเชิงเพื่อจะเข้าใจข้อจำกัดของเราต้องเข้าใจธรรมชาติของเครื่องมือที่เรามีเสียก่อนจิตในมิติที่ 3ซึ่งคือสภาวะของพวกเราทุกคนในตอนนี้ถูกพันธนาการโดยเงื่อนไข 3 ประการที่ทำให้การรู้แจ้งถึงความจริงของระบบเมทริกซ์เป็นไปไม่ได้ 1. เครื่องมือรับรู้หรือ Input คือกลไกพื้นฐานของระบบเมทริกซ์ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจของเราคือเซ็นเซอร์ที่ถูกออกแบบมาอย่างจำเพาะเจาะจงมันถูกตั้งค่ามาให้รับรู้ได้แค่คลื่นความถี่ที่แคบมากๆของสรรพสิ่งทั้งหมดเปรียบเสมือนทีวีที่รับสัญญาณได้แค่ช่อง 3 5 7 9 ทั้งที่มีช่องสัญญาณอื่นอีกนับล้านช่องที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริงวิทยาศาสตร์ยืนยันเรื่องนี้ผ่านแถบสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าเรามองเห็นแสงที่มองเห็นได้แค่ 0.0035% ของทั้งหมดดังนั้นข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับเพื่อมาประมวลผลเป็นความจริงจึงเป็นเพียงเศษเสี้ยวที่ระบบอนุญาตให้เรารับรู้เท่านั้นการพยายามเข้าใจจักรวาลโดยข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ก็เหมือนการพยายามอ่านหนังสือทั้งเล่มโดยเห็นตัวอักษรแค่1 ตัวในทุกๆ 10,000 ตัว 2. หน่วยประมวลผลถูกจำกัดด้วยกฎอันเข้มงวดของระบบสมองและตรรกะของเราคือ CPU ที่ถูกตั้งโปรแกรมให้ทำงานภายใต้กฎของเวลานั่นคืออดีตปัจจุบันอนาคตและความเป็นเหตุเป็นผลแบบเส้นตรงแต่นี่อาจเป็นเพียง OS หรือระบบปฏิบัติการพื้นฐานของมิตินี้เท่านั้นถ้าหากสถาปัตยกรรมที่แท้จริงของ Matrix ทำงานแบบไร้เวลาหรือมีความเป็นเหตุเป็นผลที่ซ้อนทับกันหรือ Non-linear causality เหมือนในฟิสิกส์ควอนตัมสมองของเราที่ทำงานแบบเส้นตรงจะไม่มีวันประมวลผลความจริงนั้นได้เลยมันจะเกิดอาการเออร์เรอร์หรือไม่ก็ตีความออกมาเป็นภาพที่บิดเบี้ยวไปอย่างสิ้นเชิงการใช้วิทยาศาสตร์และตรรกะเพื่อเข้าใจ Matrix ก็เหมือนการพยายามเปิดไฟล์หนัง 4K ด้วยคอมพิวเตอร์รุ่นปี 1990 มันจึงทำไม่ได้ 3. เป้าหมายของผู้เล่นหรือ User's Goal ถูกกำหนดโดยระบบ Matrix ทำงานต่อได้เพราะมันสร้างเป้าหมายให้กับผู้เล่นนั่นคือการแสวงหาความสุขและหลีกหนีความทุกข์ผ่านการได้มาซึ่งทรัพย์สินชื่อเสียงความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งความรู้
ความอยากที่จะรู้ความจริงเกี่ยวกับ Matrix ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ระบบสร้างขึ้นมันเป็นเควสที่ดูท้าทายและมีเกียรติแต่ตราบใดที่เรายังเล่นเพื่อบรรลุเควสนี้เราก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ถูกจองจำอยู่ดีระบบประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการเปลี่ยนความพยายามที่จะหลุดพ้นให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมเสียเองดังนั้นพระพุทธเจ้าในฐานะ The Original Hacker พระองค์กำลังสอนอะไรเราจริงๆเมื่อเข้าใจแล้วว่าเครื่องมือของเราใช้การไม่ได้เราจะเห็นว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าทำนั้นอัจฉริยะอย่างเหลือเชื่อพระองค์ไม่ได้พยายามสร้างกล้องโทรทัศน์ที่ดีกว่าเดิมหรือสร้างคอมพิวเตอร์ที่เร็วกว่าเดิมเพื่อมองหรือวิเคราะห์ระบบการแฮ็กของพระองค์คือการหยุดใช้เครื่องมือของระบบทั้งหมดและสร้างเครื่องมือใหม่ขึ้นมาภายในจิตใจการแฮ็กไม่ใช่การรู้เพิ่มแต่คือการรู้ทันการรู้เพิ่มมันคือการพยายามวาดแผนที่ของ Matrix ให้สมบูรณ์ที่สุดมีกี่จักรวาลมนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ใครคือผู้สร้างพลังงานมืดคืออะไรมันคือการหันลูกศรของจิตออกไปข้างนอกเพื่อสะสมข้อมูลเกี่ยวกับโลกของเกมให้ได้มากที่สุดเป็นการแสวงหาที่ไม่สิ้นสุดเพราะข้อมูลใน Matrix นั้นไม่มีที่สิ้นสุดแต่พระองค์เน้นย้ำสอนให้รู้ทันการทำงานของจิตของเราเองสอนให้เห็นว่าความทุกข์และความสุขที่เราวิ่งไล่ตามนั้นมันก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไรในใจเราณวินาทีนี้นี่คือการเปลี่ยนจากการมองจอภาพมาเป็นการวิเคราะห์กระแสไฟฟ้าที่สร้างภาพนั้นขึ้นมาแทนSource Code ของ Matrix หรือปฏิจจสมุปบาทพระองค์ได้ค้นพบและเปิดเผย Source Code ที่สร้างโลกจำลองแห่งกรรมนี้ขึ้นมานั่นคือปฏิจจสมุปบาทหรือ Dependent Origination หรือกฎที่ว่าด้วยสิ่งทั้งหลายอาศัยกันจึงเกิดขึ้นเป็นลูกโซ่12ห่วงที่เริ่มจากอวิชชาหรือความไม่รู้ว่าระบบทำงานอย่างไรจึงทำให้เกิดสังขารหรือการปรุงแต่งการกระทำในเกมและนำไปสู่วิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานจนเกิดเป็นความทุกข์ทั้งหมดนี่คือพิมพ์เขียวของโปรแกรมที่กำลังรันอยู่ในตัวเราทุกคนการทำความเข้าใจสิ่งนี้ไม่ใช่การท่องจำแต่คือการเฝ้าดูการทำงานของมันสดๆในจิตใจของตนเองช่องโหว่หนึ่งเดียวของระบบคืออนัตตาพระองค์ค้นพบว่าแกนกลางที่ทำให้ระบบทั้งหมดนี้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์คือความเชื่อที่ฝังหัวของผู้เล่นทุกคนว่าฉันมีอยู่จริงหรืออีโก้ตัวฉันที่อยากรู้ตัวฉันที่อยากพ้นทุกข์ตัวฉันที่เป็นเจ้าของร่างกายและความคิดนี้คือ User Account หลักที่ผูกติดเราไว้กับกฎแห่งกรรมการแฮ็กที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือการใช้ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์ 8เข้าไปประจักษ์แจ้งความจริงว่า User Account นี้ไม่มีอยู่จริงมันเป็นเพียงกลุ่มก้อนของพลังงานและข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือขันธ์ 5เมื่อความยึดมั่นในตัวตนสลายไประบบก็ไม่มีอะไรจะยึดเหนี่ยวผู้เล่นคนนั้นได้อีกต่อไปเขาจึงเป็นอิสระสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจึงไม่ใช่ศาสนาที่ต้องเชื่อแต่เป็นคู่มือปฏิบัติการเพื่อ re-engineering จิตใจของเราเองให้เปลี่ยนสถานะจากผู้เล่นในเกมไปสู่ผู้ที่ตื่นจากเกมเมื่อมาถึงตรงนี้จึงเกิดปุจฉาสำคัญสำหรับเราทุกคนในฐานะหนึ่งในผู้เล่นในเกม Matrix ปุจฉาข้อที่ 1เราใช้เวลามากมายมองหาผู้สร้างหรือผู้คุมที่อาจเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือ AI ทรงปัญญาแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้คุมที่ทรงพลังที่สุดและอยู่ใกล้เราที่สุดตลอดเวลาคือความอยากและความยึดมั่นในตัวตนของเราเองจะเกิดอะไรขึ้นถ้าการสู้กับศัตรูภายนอกเป็นเพียงเกมที่เบี่ยงเบนความสนใจเราออกจากการสู้กับมารในใจเราปุจฉาข้อที่ 2ความพยายามที่จะรู้ให้ได้ว่าใครสร้าง Matrix มันทำงานอย่างไรมีกี่มิติเป็นเพียงความอยากรู้รูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนกว่าเดิมซึ่งระบบสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกับดักสำหรับคนฉลาดหรือไม่หรือว่าหนทางที่แท้จริงไม่ใช่การเติมความรู้เข้าไปในหัวแต่คือการสลายตัวตนของผู้ที่อยากรู้ทิ้งไปและปุจฉาสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
คุณมีเวลาในการศึกษาและวิเคราะห์แผนที่คุกแห่ง Matrix นี้อย่างตั้งใจและใจจดจ่อ แล้วคุณพร้อมที่จะเริ่มลงมือฝึกฝนตามคู่มือของ The Original Hacker ของเราที่ได้เขียนไว้ให้เราศึกษามานานกว่า 2,500 ปี เพื่อสร้างกุญแจดอกเดียวที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณเองเพื่อออกไปจากระบบ Matrix นี้แล้วหรือยังโปรดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจาก Histozone ครับ